بسم الله الرحمن الرحيم الفاتحة إلى روح المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وكافة الأنبياء والمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات خصوصا إلى أرواح مشايخنا وإلى أرواح أهل الكساء وأن الله يعلي درجاتهم في الجنة ويكثر من مثوباتهم ويضاعف حسناتهم ويحفظنا بجاههم وينفعنا بهم ويعين علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوالهم وعلومهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. قال المصنف الشيخ رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه وبركاته في الدارين آمين. اللهم لا فهما إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم لا فهما إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد. اللهم إني أستودعك ما علمتني فارددته إلي عند حاجتي إليه ولا تستنسني يا رب العالمين. باب في وجوب الانقياد لحكم الله تعالى وما يقوله من دعي إلى ذلك وأمر بمعروف أو نهي عن منكر. Nah, ini satu bab pada menyatakan fi wujubin inqiyadi. Nah, pada menyatakan wajib menurut บทนี้จะอธิบายถึงเรื่องการที่ว่าวาญิบพวกเรานั้นจะต้องอิงกิยัตแปลว่าจะต้องนอบน้อมปฏิบัติตามวาญิบที่พวกเรานั้นจะต้องนอบน้อมปฏิบัติตามli hukmillahi ta'ala บางหุกุมอัลเลาะห์ตะอาลาให้กับบรรดาหุกุมของอัลเลาะห์ตะอาลาวะมายะกูลูฮูไปที่อัลเลาะห์ตะอาลาwali hukmi ma yaquluhu dan bagi hukumถ้าต่อไปวาญิบจะต้องตามกับหุกุมของอัลเลาะห์และจะต้องตามกับไม่ใช่ต่อไปที่ต่อไปที่วูจูบินอิงกิยาดและบทเนี้ยจะอธิบายถึงมายากูลูฮูตับที่วูจูบินอิงกิยาดบทนี้จะอธิบายถึงfiมายากูลู pada barangยากูลูฮู yang berkata hu akan dia akan ma บทนี้จะอธิบายถึงเรื่องสิ่งที่ว่าได้กล่าวกับสิ่งนั้นman du'iya oleh mereka yang dipanggilkan yang disuruhkan ila zalika kepada demikian itu zalika hukmillah บทนี้จะอธิบายถึงสิ่งซึ่งที่ว่าผู้ที่ถูกเรียกร้องสิ่งซึ่งที่ว่าจะกล่าวกับสิ่งนั้นโดยผู้ที่ถูกเรียกร้องไปยังหุกุมของอัลเลาะห์ตะอาลาหมายความว่าเมื่อเราเนี่ยถูกเรียกร้องไปสู่หุกุมของอัลเลาะห์ตะอาลาเรานั้นจะต้องกล่าวอย่างไร เรานั้นจะต้องปฏิบัติอย่างไร
ในฐานะที่เราเป็นผู้ที่มัดอูนเป็นผู้ที่ถูกเรียกร้องไปยังหุกุมของอัลเลาะห์ตะอาลาและก็ว่าอุมิเราะห์dan disuruhkan akan dia akan man และผู้ที่ว่าถูกใช้บิมะรูฟินdengan perkara yang ma'ruf ถูกใช้ให้สั่งใช้ในสิ่งที่เป็นความดีเอานุฮิยะatau dilarangkan akan dia akan man หรือว่าผู้ที่ว่าถูกห้ามปรามกับเขาอัมมุงการิน dari para perkara มุงกะจากการที่จะไปกระทำกับของที่มุงกะของที่ว่าชะเราะห์ให้การปฏิเสธقال الله تعالى telah berfirman oleh Allah Taala Allah telah berkata fala wa rabbika fala la เขาบอกลาซาอิดะfala wa rabbika fa huruf ataf wa rabbika yani dan demi Tuhan engkau ni ya Muhammad และขอสาบานต่อพระเจ้าของเจ้าโอ้มุฮัมมัดลายุมินูนะtidak beriman oleh mereka itu al-kufar พวกกุฟาร์เนี่ยพวกเขาเหล่านั้นจะไม่อีหม่านต่ออัลเลาะห์ตะอาลากุฟาร์มักกะฮ์เนี่ยพวกเขาเหล่านั้นจะไม่อีหม่านต่ออัลเลาะห์ตะอาลา hatta yuhaqqimuka hingga dihukumkan oleh mereka itu akan dikau จนกระทั่งว่าพวกเขาเหล่านั้นจะขอให้ท่านนั้นทำการตัดสินจนกระทั่งพวกเขาเหล่านั้นจะแต่งตั้งเจ้าให้เจ้านั้นเป็นผู้ตัดสินfi ma syajara bainahum pada barang yang kesemeran la iyo ma bainahum di antara mereka itu kufar ในสิ่งซึ่งที่ว่าสิ่งนั้นมันสร้างความสับสนสร้างความวุ่นวายระหว่างพวกเขาเหล่านั้นซุมมาลายะยิดูไอบะดันฮุกมีภายหลังจากนั้นภายหลังจากที่ว่าเจ้านั้นได้ทำการตัดสินกับสิ่งที่ว่าสร้างความสับสนให้แก่พวกเขาแล้วก็หลังจากนั้นลายะยิดูtidak mendapat oleh mereka itu พวกเขาเหล่านั้นก็ไม่พบfi anfusihim pada hati-hati mereka itu ในหัวใจของพวกเขาเหล่านั้นไม่พบอะไรล่ะฮารอจันไม่พบฮารอจันฮารอจันแปลว่าความอึดอัดความไม่สบายใจmimma qadaita daripada barang yang telah engkau hukumkan ความไม่สบายใจความอึดอัดจากสิ่งซึ่งที่ว่าท่านนั้นได้ตัดสินไปwa yusallimu dan menyerah oleh mereka itu และพวกเขาเหล่านั้นจะไม่ยอมรับจะไม่มอบหมายตัสลีมัน sebagai menyerah เป็นการยอมรับพวกเขานั้นจะไม่ยอมรับจะไม่ยอมรับ baik อันนี้อยู่ในซูเราะตุนนิสะอายะห์ที่65อายะห์นี้ก็ผ่านมาดีแล้วนะwa qala ta'ala dan telah berfirman la ya Allah Ta'ala และอัลเลาะห์ตะอาลาได้ทรงตรัสว่าอินนามากานะกอลัลมุอ์มินีนอิซาดุอูอิลัลลอฮิวะรอซูลิฮิลิยัฮกุมะบัยนะฮุมอัยยะกูลูซะมิอ์นาวะอะฏอนาวะอูลาอิกะฮุมุลมุฟลิฮูนอินนามากานะhoyo soyo adalah perkataan orang mukmin itu แท้ที่จริงแล้วเนี่ยคำพูดของบรรดาคนมุมินเนี่ยกอลาคอบัตกานามุกัดดัมอัยยะกูลูอิสมอันนามอัครแท้ที่จริงแล้วเนี่ยคำพูดของบรรดาคนมุมินอิดาดูapabila disuruhkan mereka itu mukminun เมื่อที่พวกเขานั้นคนมุมินนั้นถูกเรียกร้องอิลัลลอฮิวะรอซูลิkepada Allah dan Rasulnya Rasulullah ถูกเรียกร้องไปยังอัลเลาะห์และก็รอซูล
ดูอูน่ะถูกเรียกร้องลิยะกุมาบัยนะฮุม supaya menghukumlah ia Allah bainahum di antara mereka itu เพื่อว่าอัลเลาะห์ตะอาลานั้นจะได้ทำการตัดสินระหว่างพวกเขานะทีนี้คำพูดของคนมุมินเมื่อไหร่ที่เขาถูกเรียกร้องไปยังอัลเลาะห์ตะอาลาและรอซูลก็คืออัยยะกูลูisim an-nam isim kana muakhar bahwa berkata oleh mereka itu mukminun ก็คือการที่พวกเขาเหล่านั้นคนมุมินนั้นจะกล่าวว่าสามิอ์นาwa ata'na nah telah kami dengar nah wa ata'na dan telah kami taatนั่นแหละคนมุมินเมื่อไหร่ที่เขาถูกเรียกร้องไปยังอัลเลาะห์และก็รอซูลนบีของอัลเลาะห์เรียกร้องไปยังอัลเลาะห์และก็รอซูลเนี่ยคำพูดของคนมุมินก็คือว่าพวกเขานั้นจะกล่าวว่าซามิอ์นาวะอัตอ์นาพวกเรานั้นฟังในสิ่งที่เราถูกเรียกร้องว่าอัตอ์นาและพวกเรานั้นปฏิบัติตามในสิ่งที่พวกเราถูกเรียกร้องนี่คือคำพูดของคนมุมินว่าอุลาอิกะdan beberapa mereka itu mukminun และบรรดาคนมุมินนั่นแหละฮุมุลมุฟลิฮูนmereka itulah segala orang yang dapat kemenangan พวกเขาเหล่านั้นคือบรรดาผู้ที่ได้รับความสำเร็จyang dapat kemenangan ได้รับชัยชนะขณะบอกอันนาจูนะได้รับชัยชนะได้รับความสำเร็จวาฟีฮิไอฟีฮาตันบาdan ada pada ini bab Imam Nawawi บอกว่าและมีอยู่ในบทเนี้ยมินัลอะฮาดีซิ daripada segala hadis-hadis จากบรรดาหะดีษของท่านนบีหะดีษอันนบวียะห์hadisu Abi Hurairah ialah hadis bagi Abu Hurairah ก็คือหะดีษของท่านอบีฮุรัยเราะห์อัลมัซกูรyang disebutkan akanหะดีษของอบีฮุรัยเราะห์หะดีษของอบีฮุรัยเราะห์ซึ่งที่ว่าได้ถูกกล่าวเอาไว้มัซกูรฟีอาวลินบาบิ pada awal bab ในตอนแรกของบาปในตอนเริ่มของบาปบาปไหนล่ะqablahu yang dulu daripada dari perhatianบาปที่อยู่ก่อนจากบาปนี้บทที่อยู่ก่อนจากบทนี้หะดีษของอบูฮุรัยเราะห์ก็คือหะดีษที่ว่าถูกกล่าวไว้ตอนเริ่มต้นของบาปซึ่งที่อยู่ก่อนจากบาปนี้แล้วก็ว่ากัยรูฮูอัตติหะดีษอบูฮุรัยเราะห์ไอวาฟีฮิมินัลอะฮาดีษนะแล้วก็มีอยู่ในบทเนี้ยจากหะดีษมีอะไรล่ะกัยรูหะดีษอบูฮุรัยเราะห์มีหะดีษอื่นจากหะดีษอบูฮุรัยเราะห์บายันจากกัยรูฮูมินอะฮาดีซิฟีฮาตันบาก็คือจากหะดีษที่ว่านบีพูดที่ว่าความหมายของมันเกี่ยวพันกับบทนี้เหมือนกันมีหะดีษอื่นด้วยมีหะดีษของอบูฮุรัยเราะห์แล้วก็มีหะดีษของผู้อื่นด้วยที่พูดที่ท่านนบีพูดเกี่ยวกับบทเนี้ยบทที่ว่าให้เรานั้นวาญิบจะต้องตามกับหุกุมของอัลเลาะห์ตะอาลา baik hadis ที่169ว่าอันอบีฮุรัยเราะฮ์รอฎิยัลลอฮุอันฮุกล่าวอบูฮุรัยเราะห์ได้กล่าวว่าlamma nazalat ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam telah turun ke atas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ในขณะที่ว่าได้ถูกในขณะที่ว่าได้ประทานลงในขณะที่ว่าได้ประทานลงมาต่อท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยลิลลาฮิqasad afaya li fa'il yani oleh ayat lillahi ma fis samawati wa ma fil ardh ในขณะที่ว่าอายะลิลลาฮิมาฟิสสมาวาติวะมาฟิลอัรฎ์ได้ถูกประทานลงมาให้กับท่านนบีอบูฮุรัยเราะห์บอกว่าเดี๋ยวเขายังไม่ยอมละหมาดยังไม่ยอมละหมาดอยู่ข้างหน้าเอาไปอายะก่อนอัลเลาะห์ตะอาลาได้กล่าวว่าลิลลาฮิbagi Allah Taala ma fis samawati wa ma fil ardh barang yang ada pada 7 petal langit wa ma fil ardh dan barang yang ada pada bumi เป็นของอัลเลาะห์ตะอาลาเป็นกรรมสิทธิ์ของอัลเลาะห์ตะอาลาสิ่งที่อยู่ใน7ชั้นฟ้าและสิ่งที่อยู่7ชั้นดิน
wa in tubaduอัลลอฮฺตรัสบอกว่าdan jika kamu menzahirkan และหากว่าสุเจ้าเปิดเผยออกมานะหากว่าสุเจ้าเปิดเผยออกมาma fi anfusikum akan barang yang ada pada hati-hati kamu ในสิ่งซึ่งที่ว่ามันได้ซุ่มซ่อนอยู่ในหัวใจของสุเจ้านะหากว่าสุเจ้าเปิดเผยออกมาสิ่งที่ว่าซุ่มซ่อนปิดบังซ่อนเร้นนะอยู่ในหัวใจของสุเจ้านะau tukhfuhu atau kamu mesembunyikan hu akan dia akan ma fi anfusikum หรือว่าสุเจ้าปิดบังเอาไว้นะกับสิ่งที่มันอยู่ในหัวใจของสุเจ้ากับสิ่งซึ่งตัวสุเจ้าคิดอยู่ในหัวใจนะสุเจ้าปิดบังเอาไว้jawab in yuhasibukum bih nescaya menghisab akan kamu bihi bima ma fi anfusikum wa ma tukhfuhu แน่นอนจะคิดคำนวณจะตรวจสอบกับสู่เจ้ากับสิ่งซึ่งที่ว่าสู่เจ้าเปิดเผยออกมาหรือว่าสิ่งซึ่งสู่เจ้าปกปิดเอาไว้ในหัวใจของสู่เจ้าเนี่ยใครสอบสวนอัลลอฮฺอุลิอัลลอฮฺตะอาลาอัลลอฮฺตะอาลาทำการสอบสวนนะอัลลอฮฺตะอาลานั้นจะทำการสอบสวนอันอายะตะไออิกรออิลอายะตะนะจงอ่านให้จบอายะนี้อายะที่ว่าลิลลาฮิมาฟิสสมาวาติวะมาฟิลอัรฎิวะอินตุบดูมาฟิอันฟุซิกุมเอาตุคฟูยุฮาซิบุกุมบิฮิลลาฮ์ฟะยัฆฟิรุลิมันยะชาวะยุอัซซิบุมันยะชาวัลลอฮุอะลาคุลลิชัยอินกอดีรให้จบอันนี้อยู่ในซูเราะตุลบะเกาะเราะห์อายะที่284นะทีนี้ในขณะที่ว่าอัลเลาะห์ตะอาลาประทานอายะนี้ลงมานะลิลลาฮินะอายะนี้ถูกประทานลงมาให้ท่านนบีเนี่ยอิชตัดดะอันนี้ยอบลำมาอิชตัดดะnescaya bersangatan zalika oleh demikian itu zalika nuzulul ayah nuzulu hadhihi ayat nah การลงมาของอายะห์เนี่ยนะมันทำให้รุนแรงนะมันทำให้รุนแรงนะala ashabi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ke atas sahabat-sahabat bagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam มันก่อให้เกิดความรุนแรงต่อบรรดาซอฮาบะห์ของท่านนบีฉะนั้นเมื่ออายะห์เนี่ยมันก่อให้เกิดความรุนแรงแก่บรรดาซอฮาบะห์ท่านนบีก็ฟาอาเตาRasulullah sallallahu alaihi wasallam maka telah datang oleh mereka itu ashabu Rasulillah Rasulullah akan Rasulullah SAW หลังจากนั้นบรรดาซอฮาบะห์ของท่านนบีก็มาท่านนบีมาท่านนบีซุมมะกัมเดียนหลังจากที่พวกเขานั้นมาท่านนบีแล้วก็บารักูตะวัดดะหรือว่าเตโรมoleh mereka itu ashabu Rasulillah บรรดาซอฮาบะห์นี้ก็สุดตัวลงสุดตัวลงมาอาลัรร็อกบีke atas lutut สุดตัวลงมาบนหัวเขาบาลาวโซมตัวลงสุดตัวลงคือแสดงออกถึงความตะวัดดะเดินมาท่านนบีปุ๊บหลังจากนั้นก็สุดตัวลงมาโซมตัวลงมาบนหัวเขาบาลาวนั่งบนหัวเขาสุดตัวลงมาfaqalu maka telah berkata oleh mereka itu ashabu Rasulillah หลังจากนั้นบรรดาซอฮาบะห์ก็กล่าวขึ้นมาว่าไอ้รอซูลุลลอฮ์ยานียารอซูลุลลอฮ์โอ้รอซูลของอัลเลาะห์ตะอาลากุลลิฟนามินัลอามาลิtelah diberatkan akan kami minan a'mali daripada segala aman-aman พวกเราเนี่ยถูกบังคับนะให้ปฏิบัติอามานมานุตีกู akan barang yangมาตัวนี้มาแบบมาซูหรือมานาฟีนะพวกเรานั้นถูกบังคับมินันอะมานิบายานมานุตีกูข้างหลังอะไรนะdiberatkan kami พวกเราทั้งหลายถูกบังคับนะมานุตีกูakan barang yang telah kami kuasa กับสิ่งซึ่งที่พวกเรามีความสามารถ
Nah, alailah manutiku minal a'mali. Nah, daripada aman, cabandakan aman. Nah, minal a'mali manutiku an ityana bihi. Nah,พวกเรานั้นถูกบังคับกับสิ่งซึ่งที่ว่าพวกเรามีความสามารถกับการที่จะนำมากับสิ่งนั้นอะไรล่ะอามันตัวนี้คืออัสศอลาตะทำไมอ่านนะครับอย่ารบยังบินนัสบิบาดารุนมุฟัสซรุนมินมุจมันเป็นบาดาลจากใครบาดาลจากมานะมาบาดาลจากมาพวกเรานั้นถูกบังคับจากการปฏิบัติอามันบังคับกับสิ่งซึ่งที่พวกเรามีความสามารถอะไรล่ะมานุตีกูเนี่ยอัสศอลาตะialah sembahyangสิ่งที่พวกเรามีความสามารถก็คือการละหมาดวัสซิยามะสิ่งที่พวกเรามีความสามารถก็คือการบวชวันญิฮาดะสิ่งที่พวกเรามีความสามารถจากอามันก็คือการญิฮาดต่อสู้ในหนทางของอัลเลาะห์ตะอาลาวัสซอดะกอตะและสิ่งที่พวกเรามีความสามารถตรงนี้ก็คือการซอดะกอฮ์waqad unzilat alaika dan sesungguhnya diturunkan alaika ke atas engkau ya Rasulullah โอ้ท่านรอซูลุลลอฮ์แท้ที่จริงแล้วเนี่ยได้ถูกประทานลงมาให้แก่ท่านฮาซิฮิลอายะตุอาการini ayatกับayatเนี่ยayatนี้ได้ถูกประทานลงมาให้แก่ท่านลิลลาฮิมาฟิสสามาวาติวะมาฟิลอัรฎิayatเนี่ยได้ถูกประทานลงมาให้แก่ท่านวะลานุตีกุฮาpadahal tidak kami kuasa akan dia akan hadis ayat แต่ว่าในสภาพการที่ว่าพวกเราเนี่ยไม่มีความสามารถที่จะอามานกับอายัดนี้พวกเราอามานไม่ได้พวกเรารับไม่ไหวกับอายัดเนี่ยลิลลาฮิมาฟิสสามาวาติวะมาฟิลอัรฎิแต่ถ้าเรื่องละหมาดเรื่องบวชเรื่องญิฮาดเรื่องซอดะกอฮ์พวกเรารับได้พวกเราทำได้แต่อายัดเนี่ยพวกเรารับไม่ได้พวกเราไม่มีความสามารถลานูตีกุฮาไออันอามาละฮาการที่จะอามันกับอายัดเนี่ยทำไม่ได้เมื่อซอฮาบะห์บอกกับท่านนบีเช่นนั้นว่าไม่สามารถที่จะอามันตามอายัดนี้ได้qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda oleh Rasulullah SAW Nabi kau ke benda sahabat wa aturiduna an taqulu kama qala ahlul kitabain adakah engkau kehendak kamu kehendak an taqulu bahwa kamu berkata พวกท่านทั้งหลายต้องการที่จะกล่าวพวกท่านทั้งหลายต้องการที่จะกล่าวkama qala ahlul kitabaini sebagaimana telah berkata oleh ahli dua kitab เสมือนกันกับที่ชาวสองคัมภีร์ได้กล่าวกิตาบัยก็คือคัมภีร์อะไรคัมภีร์ตอรอตและก็คัมภีร์อินจีลนะท่านในบทนี้นั้นยะฮูดีวันนาซอรพวกท่านทั้งหลายต้องการที่จะกล่าวเสมือนกันกับที่พวกอาลีกิตาบได้กล่าวมิงกอบลิกุมdulu daripada kamu ก่อนจะสู่เจ้ามาแล้วพวกอาลีกิตาบกล่าวยังไงล่ะพวกนี้กล่าวว่าซามิอ์นาวะอาซอยนา telah kami dengar พวกเราฟังฟังในสิ่งที่รอซูลเรียกร้องพวกเราฟังแต่ว่าวะอาซอยนา dan telah kami jarakah แต่พวกเรานั้นปฏิเสธพวกเราไม่ปฏิบัติตามนบีถามบรรดาซอฮาบะห์พวกท่านจะกล่าวคำนี้หรือพวกท่านจะกล่าวเหมือนอย่างกับพวกที่อาลีกิตาบกล่าวหรือพวกเขากล่าวว่าซามิอ์นาวะอาซอยนาใช่ไหมหมายความว่าซอฮาบะห์มาถามมาบอกท่านนบีว่าพวกเราเนี่ยไม่สามารถที่จะอามันตามอายัดนี้ได้บันกอลู bahkan katalah kamu หากแต่ว่าพวกท่านทั้งหลายจงกล่าวซามิอ์นาวะอะตอนากุฟรานากะรับบานา วะอิลัยกัลมัซีรพวกท่านทั้งหลายจงกล่าวคำนี้
นะอย่ากล่าวให้เหมือนกับคำพูดของพวกอาลีกิตาบแต่จงกล่าวคำนี้พวกอาลีกิตาบกล่าวว่าซามิอ์นาวะอัศอยนาพวกท่านทั้งหลายอย่ากล่าวให้เหมือนกับพวกมันจงกล่าวคำนี้ซามิอ์นาวะอัตอนาtelah kami dengar wa ata'na dan telah kami taat nahพวกเรานั้นฟังแล้วก็พวกเรานั้นtaat ghufranaka nah ghufranaka nah ampunkanlah nah ghufranaka nah keampunan engkau rabbana ayya rabbana nah maf'ul li fi'lin mahzuf น่าจะใช่นะghufranakaให้บอกเอาอะไรเนี่ยnas'aluka มาแล้วnas'aluka kami minta akan dikau nahพวกเราขอต่อท่านนะอายารับบานะโอ้พระเจ้าของเรากุฟรอนะกะakan keampunan engkauพวกเราขอต่อท่านนะการอภัยโทษนะของท่านยารับบานะนะวะให้Tuhan kamiนะพวกเราขอต่อท่านการอภัยโทษของท่านรับบานะอายารับบานะโอ้พระเจ้าของเราwa ilaika dan kepada engkau ni ya rabbana และไปยังท่านโอ้พระเจ้าของเราอันมาซีรุ tempat kembali สถานที่กลับนะสถานที่กลับนะวันมาซีรุilaika terus di masirนะไปยังท่านเท่านั้นแหละนะสถานที่กลับนะไม่มีใครกลับไปหาคนอื่นกลับไปหาท่านเท่านั้นfalamma iktaraอะไรนะ falamma qtara'aha maka tatkala nah telah membaca akan dia akan hadis ayat nah Abu Hurairah กล่าวว่าในขณะที่ว่าได้อ่านกับอายัดเนี่ยอายัดที่ว่าลิลลาฮิมาฟิสสมาวาติวะมาฟินอาร์เนี่ยนะใครอ่านล่ะอัลกอมุอุลิสตุกุมนะกลุ่มชนหนึ่งในขณะที่ว่ากลุ่มชนหนึ่งนั้นได้อ่านกับอายัดเนี่ยอายัดที่ว่าลิลลาฮิมาฟิสสมาวาติวะมาฟินอาร์เนี่ยวาซันลัดบิฮาวาซันลัดบิฮาขณะบอกอิงกอดัตdan telah menurut bihadin ayat ansinatuhum oleh segala lidah mereka itu และในสภาพการที่ว่าได้ตามนะกับอายัดเนี่ยลิ้นของพวกเขานั้นนะลิ้นของพวกเขานั้นได้ตามกับอายัดเนี่ยนะอายัดที่ว่าลิลลาฮิมาฟิสสมาวาติวะมาฟิลอาร์ฎในขณะที่ว่ากลุ่มชนหนึ่งเนี่ยเขาได้อ่านอายัดนี้แล้วก็ลิ้นของพวกเขาได้ตามกับอายัดนี้ยอบละมาanzalallahu ta'ala เนื้อเสียงmenurun oleh Allah Taala แน่นอนอัลลอฮฺ Taala ก็ประทานลงมาfi isliha pada akhir yo hadis ayat นะอัลลอฮฺ Taala ก็ประทานลงมาตามหลังอายัดนี้นะอายะที่ว่าลิลลาฮิมาฟิสสมาวาติวะมาฟิลอาร์ฎอัลลอฮฺ Taala ประทานตามหลังลงมาอามานัรรอซูลก็สอดละฟ้าเป็นมัฟอูลของอันซารัลลอฮ์อัลลอฮฺ Taala ก็ประทานอายัดอามานัรรอซูลเนี่ยตามหลังลงมาแก่อายะที่ว่าลิลลาฮิมาฟิสสมาวาติวะมาฟิลอาร์ฎนะอัลลอฮฺ Taala ประทานอายะนี้ลงมานะอามานัรรอซูล telah beriman oleh rasul nah บรรดารอซูลเนี่ยเขาได้อีมานบิมาอุนซิลอิลัยฮิdengan barang yang diturunkan ilahi ila rasul อีมานนะต่อสิ่งซึ่งที่ว่าได้ถูกประทานลงมาให้แก่เขามิรรับบิฮิdari para Tuhannya Tuhan Rasul นะประทานลงมาจากพระเจ้าของเขามาอุนซิลาเขาบอกว่าอันกุรอานก็คืออันกุรอานนะรอซูลเนี่ยนะศาสนาทูตของอัลเลาะห์ตะอาลาได้อีหม่านกับอัลกุรอานนะกุรอานที่ได้ถูกประทานลงมาจากพระเจ้าของเขาวันมุมินูนะกะอัตติอัลรอซูลไอวะอามานันมุมินูแล้วก็บรรดาคนมุมินเขาก็อีหม่านกับอัลกุรอานที่ได้ถูกประทานลงมาจากพระเจ้าของเขาเหมือนกันวันมุมินูเขาบอกมะตูฟุนอะไรฮีตับติอัลรอซูลก็ได้หรือว่ามุบตะดาอุนคอบารุฮุก็ได้เหมือนกันหรือจะเราเป็นมุบตะดาคอบาร์ของมันก็คือกุลลุนอามานะบิลละก็ได้เหมือนกันกุลลุนอามานะบิลละ
kullun amana billah wa tanwinu kullun. Dan วลา tanwin บางทีlafaz kullun นั้นเล่นอีวัด tanwin เล่นอีวัดtanwin ที่แทนมาจากมุฎอฟุนอิลัยอันนี้ต้องเรียนนะฮูละtanwin ใน lafaz kullu kullun นะ tanwin นั้นคือ tanwin อีวัดอีวัดุนอันมุฎอฟุอิลัยไอkullu ahadin minhum bermula tiap-tiap daripada bermula tiap-tiap salah satu salah seorang bermula tiap-tiap salah seorang daripada mereka itu minal mukminin Allah Taala บอกว่าสำหรับทุกๆคนจากบรรดาคนมุมินเนี่ยอามานะบิลลาห์telah iman la ya kullu พวกเขาได้อีมานบิลลาห์ dengan Allah อีมานต่อ Allah wa malaikati และก็อีมานต่อ malaikat ของ Allah wa kutubihi และอีมานต่อคัมภีร์ของ Allah วะรุสุลิฮิและอีหม่านต่อรอซูลของอัลเลาะห์ตะอาลาลานุฟัรริกุบัยนะอะฮัดิมมิรรุสุลิ tidak kami menceraikan อัลเลาะห์ตะอาลาบอกว่าเรานั้นไม่ได้ทำการแยกบัยนะอะฮัดิมมิรรุสุลิ di antara salah seorang daripada rasulnya rasul Allah Taalaระหว่างคนหนึ่งคนใดจากรอซูลของอัลเลาะห์ตะอาลาข้างในบอกว่ายากูลูนะลานุฟัรริกุฟิลอีมานบิรรุสุลพวกเขานั้นกล่าวว่าพวกเราเนี่ยบรรดาคนมุมินกล่าวว่าพวกเราเนี่ยไม่ได้ทำการแยกนะในการอีหม่านบิรรุสุลิด้วยกับรอซูลด้วยกับบิรรุสุลิด้วยกับรอซูลใบนะอะฮัดิมมิรรุสุลิระหว่างคนหนึ่งคนใดจากรอซูลของอัลเลาะห์ตะอาลาพวกเรานั้นไม่ได้ทำการแยกในการอีหม่านนั้นอีหม่านต่อรอซูลระหว่างคนหนึ่งคนใดจากรอซูลนะครับว่าพวกเราอีหม่านทั้งหมดพวกเราอีหม่านทั้งหมดไม่ได้แยกเพราะว่าพวกกุฟฟาร์หรือพวกยะฮูดีเนี่ยมันอีหม่านบางนบีและก็มันไม่อีหม่านบางนบีคนไหนที่มาจากเชื้อสายพวกมันก็จะอีหม่านนบีไหนที่ว่าไม่ได้มาจากเชื้อสายของพวกมันไม่ใช่บันิอิสราเอลมันก็จะไม่อีหม่านแต่พวกเราคนมุมินเนี่ยพวกเรากล่าวว่าพวกเรานั้นจะไม่ได้แยกพวกเรานั้นไม่ได้ทำการแยกในการอีหม่านต่อรอซูลระหว่างคนหนึ่งคนใดจากรอซูลข้างในบอกว่าบิอันนุมินะบิอันนะตัสวีรุลลิตตัฟรีนลิตตัฟริกทำรูปให้แก่การแยกคำว่าแยกตรงนี้ก็คือบิอันนุมินะบิบะดินdengan bahwa kami beriman dengan setengah wa nukfiru bi ba'din dan kami kufur dengan setengah คำว่าแยกตัวนี้ก็คือว่าเราอีหม่านส่วนหนึ่งและเราก็ปฏิเสธส่วนหนึ่งกาเฟะลินยะฮูดวันนาซอรอเช่นการกระทำพวกยะฮูดีและนาซอรอพวกนี้อีหม่านครึ่งหนึ่งแล้วก็อีหม่านบางคนท่านนบีแล้วก็ปฏิเสธบางคนนบีบางนบีก็บางรอซูลก็อีหม่านเชื่อบางรอซูลก็ปฏิเสธแต่เราคนมุมินเนี่ยลานุฟัรริกูฟินอีมานบิรรุสุลบัยนะอะฮัดิมมิรรุสุลwa qalu dan telah berkata oleh mereka itu al-mukminun และบรรดาคนมุมินเนี่ยเขาก็กล่าวว่าซามิอ์นาtelah kami dengar พวกเรานั้นฟังข้างในบอกว่ามาอามารตุนาakan barang yang aku menyuruh ya amartana akan barang yang telah engkau suruh akan kami bihi bima คนมุมินก็กล่าวว่าพวกเรานั้นตออัตกับสิ่งซึ่งที่ว่าท่านนั้นได้ใช้กับพวกเราบิฮิบิมากล่าวกับท่านนบีนะกล่าวกับท่านนบีว่าพวกเราเนี่ยฟังกับสิ่งซึ่งที่ว่าท่านอุมมัตใช้พวกเราบิฮิบิมาsama qabulin sebagai dengar menerima เป็นการฟังแบบยอมรับไม่ใช่ว่าฟังหูซ้ายทะลุหูขวาไม่ใช่นะฟังแบบว่าน้อมรับไปปฏิบัติพวกเราฟังแบบนั้นแล้วก็ว่าอัตอนาdan telah kami taat และพวกเราตออัตพวกเราเชื่อฟังข้างในบอกอัมรอกะakan suruhan engkau กับคำสั่งใช้ของเจ้าของท่านอุมมัตกุฟรอนะกะไอนัสอาลุกะกุฟรอนะกะพวกเราขอต่อท่านอัลเลาะห์ตะอาลา
Ghufranaka keampunan Engkau karena penyuturของท่าน Rabbana ayya Rabbana wa ilaikal masir dan kepada Engkau lah ya Rabbana al-masiru tempat kembali. Falamma fa'alu maka tatkala telah memperbuat oleh mereka itu Engkau zalika akan demikian itu Abu Hurairah รายงานว่าในขณะที่ว่ากลุ่มชนนั้นเขาได้กระทำกับสิ่งดังกล่าวกระทำกับสิ่งดังกล่าวอะไรซาลิกะท่านได้บอกกอลูมาอุมิรูบิกาลีมินกาลีซะมิอ์นาวะตอนาในขณะที่ว่ากลุ่มชนนั้นเขาได้ปฏิบัติกับสิ่งดังกล่าวก็คือปฏิบัติกับสิ่งที่พวกเขานั้นถูกใช้ใช้ว่าให้ซะมิอ์นาวะตอนานาซาคอฮานาซาคอฮัลลอฮุตะอาลาอย่าวับลัมมาในขณะที่ว่าคนมุมินนั้นเขาได้ปฏิบัติกับสิ่งที่พวกเขานั้นถูกใช้แล้วในอายะห์นาซาคอฮัลลอฮุตะอาลาtelah menusukh akan dia akan hadin ayat lillahi ma fis samawati Allah Ta'ala oleh Allah Ta'alaก็ได้ทำการลบล้างtelah menghapus Allah Ta'ala ได้ทำการลบล้างกับอายะห์นี้ที่ว่าลิลลาฮิมาฟิสสมาวาติวะฟิลอัรฎ์อัลเลาะห์ลบล้างออกไปลบล้างออกไปยกเลิกออกไปฟาอันซาลัลลอฮุอัซซะวะญัลmakaแต่ว่าเขาเรียกว่านาซักอะไรนาซักฟิลฮุกมีลาบิติรนาซับในด้านหุกุมแต่ว่าในด้านการอันยังมีอยู่ในด้านการอันยังมีอยู่ฟาอันซาลัลลอฮุอัซซะวะญัลmaka telah menurun oleh Allah Taala หลังจากที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้นาซักได้ยกเลิกอายะห์ที่ว่าลิลลาฮิมาฟิสสมาวาตยกเลิกหุกุมยกเลิกหุกุมไปอัลเลาะห์ตะอาลาก็ประทานลงมาอายะห์ที่ว่าลายุกัลลิฟุลลอฮุนัฟซันอิลลาวุสอาฮาอัลเลาะห์ตะอาลาประทานอายะห์นี้ลงมาลายุกัลลิฟุลลอฮุก็สลัฟะเป็นมัฟอูลของอันซาลัลลอฮุอัลเลาะห์ตะอาลาได้ประทานอายะห์นี้ลงมาซึ่งที่ว่าใจความมันคือแปลว่าลายุกัลลิฟุลลอฮุ tidak memberati oleh Allah Taala nafsan akan seseorang Allah Taala ไม่ได้ตกหนักอัลเลาะห์ตะอาลาไม่ได้บังคับกับร่างหนึ่งร่างใดอิลลาวุสอาฮามาเล่นกันเสกุวาโซโยนับเว้นแต่ว่าเท่าที่เขามีความสามารถเท่าที่เขามีความสามารถหมายความว่าเอาเท่าที่ปฏิบัติได้ถ้าทำไม่ไหวก็ไม่ต้องเอาแค่ที่ปฏิบัติไหวแต่ถ้าหากว่าอายะห์ที่ว่าลิลลาฮิมาฟิสสมาวาตเป็นอายะห์ที่ว่าจนกระทั่งซอฮาบะห์บอกว่าพวกเราปฏิบัติไม่ได้พวกเราปฏิบัติไม่ได้มันหนักมันหนักสุดท้ายแล้วอัลเลาะห์ตะอาลาก็ยกเลิกอายะห์นี้ไปหุกุมนี้ไปอัลเลาะห์ตะอาลาก็ประทานอายะห์นี้ลงมาลายุกัลลิฟุลลอฮุนัฟซันอิลลาวุสอาฮาลาฮาbagi nafsอัลเลาะห์ตะอาลาบอกว่ามีให้แก่คนคนหนึ่งมากาซาบัตbarang yang telah usaha la ya an-nafs สิ่งที่เขาขวนขวายสิ่งที่เขาปฏิบัติwa 'alaiha dan ke atasnya ke atas an-nafs แล้วก็ได้รับได้รับ 'alaiha นี่ก็คือว่าอันตรายแล้วก็ได้รับอันตรายเป็นอันตรายแก่คนหนึ่งคนใดmaka sabat barang yang telah berusaha la ya an-nafs สิ่งที่เขานั้นได้ค้นขวายเอาไว้หมายความว่ามาก็คือความชั่วความชั่วที่เขาได้ปฏิบัติเอาไว้ก็จะเป็นอันตรายแก่เขานั่นแหละลาฮาในลามนิมมังวานเป็นผลประโยชน์ให้แก่ทุกๆคนเนี่ยสิ่งที่เขาได้ค้นขวายเอาไว้มาตอนนี้ก็คืออามานิบะนะความดีที่เขาได้ค้นขวายไว้เนี่ยมันจะเป็นผลประโยชน์ให้แก่เขาในวันอาคิเราะห์นั่นแหละแล้วก็ว่าอะไรฮะมักตัสบัตแล้วก็มันก็จะเป็นอันตรายให้แก่ทุกๆคนเนี่ยมักตัสบัตความชั่วที่เขาได้ค้นขวายเอาไว้Rabbana ayya Rabbana oh พระเจ้าของเราลาตุอาคิดนา jangan engkau ambil salah akan kami ท่านนั้นอย่าได้เอาผิดเลยกับพวกเราอินนาซีนายีกอกามิลูปอหากว่าเราลืมหากว่าเราเผลอเลยขอพระองค์จงอย่าได้เอาผิดพวกเราเลยเอาอัคตะนาแต่ว่ายีกอกามิtersalah
หรือว่าถ้าพวกเรามีความผิดพลาดเกิดขึ้นก็ลาตุอาคิรนาหวังว่าพระองค์นั้นอย่าได้เอาความผิดกับพวกเราเลยกอละไงกอละกลับไปหาราวีอบูฮุเรเราะห์ด้วยกับหานบีอบูฮุเรเราะห์นะอบูฮุเรเราะห์qala telah berkata la ya Abu Hurairah Abu Hurairah berkata na'am ครับ Rabbana wa la tahmin alaina Rabbana ayya Rabbana Rabbana ayya Rabbana, ohพระเจ้าของเราวะลาตะห์มินอะลัยนา dan jangan engkau memberatkan dan jangan engkau memberatkan alaina ke atas kami โอ้พระเจ้าของเราถ้านั้นอย่าได้บรรทุกบนพวกเราอย่าได้บรรทุกบนพวกเราอย่าให้ต้องแบกลงบนพวกเราอิสรอนakan perkara yang berat สิ่งที่มันหนักสิ่งที่พวกเรานั้นไม่สามารถจะแบกรับได้หุกุมการอามานคำสั่งที่ว่าพวกเราไม่สามารถที่จะแบกรับไหวkama hamantahu sebagaimana telah engkau memberatkan memuatkan เสมือนกันกับสิ่งซึ่งที่ว่าท่านนั้นได้ทำให้แบกakan dia akan maกับสิ่งนั้นมาแล้วalal ladina min qablina ke atas mereka dulu daripada kami กับบรรดาผู้ที่ว่าอยู่ก่อนจากพวกเราขอพระองค์จงอย่าได้โปรดให้พวกเรานั้นแบกรับกับสิ่งซึ่งที่มันหนักสิ่งซึ่งที่พวกเรานั้นไม่สามารถจะแบกไหวพาไหวเสมือนอย่างกับที่ท่านนั้นได้เคยให้แบกรับสิ่งที่หนักนะอาลัลลาดีนามินกอบินาแก่บรรดาผู้ซึ่งที่อยู่ก่อนจากพวกเรายกตัวอย่างว่าฮุกมที่อัลเลาะห์ตะอาลาเคยประทานให้แก่อุมัตยุคก่อนยกตัวอย่างว่าการเตาบัตเห็นไหมการเตาบัตของอุมัตยุคของท่านนบีมูซาเห็นไหมอัลเลาะห์ตะอาลาจะรับการเตาบัตก็คือต้องฆ่าตัวตายนั่นแหละฮุกมการเตาบัตก็คือฆ่าตัวตายฆ่าตัวตายแต่พอมาในยุคของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยอัลเลาะห์ตะอาลาก็ไม่ได้ตกหนักถึงขนาดนั้นใช่ไหมการตอบัตของพวกเราก็ถ้าเป็นฮักกุลลอฮ์ก็แค่3อย่างถ้าเป็นฮักกุลอาดัมก็แค่4อย่าง4อย่างนั้นหรือว่า3อย่างนั้นก็ไม่มีการฆ่าตัวตายแสดงว่านี่คืออัลเลาะห์ตะอาลาไม่ตกหนักกับสิ่งซึ่งพวกเราไม่สามารถจะแบกไหวยิสการทำความสะอาดของอุมัตยุคก่อนเสื้อผ้าถ้าโดนยิสตัดทิ้งล้างไม่ได้แล้วตัดทิ้งอย่างเดียวยกตัวอย่างว่าสารบัญผืนละ150,000ซื้อมาจากอาหรับซาอุดีหรือว่าสั่งตรงจากเฟซเพื่อละ150,000เอามาพาดอยู่เอามาพาดตั้งไว้จิ้งจกขี้ใส่ตุ๊บสั่งไม่ได้แล้ว150,000ต้องตัดทิ้งเลยจากราคา150,000ตอนนี้เหลือ 1,500 ราคาตรงไหนก็มีตำหนิเลยแสดงว่าหนักไหมหนักเราทำไม่ได้baik qala telah berfirman la iyo แต่ตรงนี้กลับไปอัลเลาะห์ตะอาลาคล้ายๆเหมือนว่าอัลเลาะห์ตะอาลาตอบรับคำวิงวอนนะกอละกออัลเลาะห์ตะอาลาเดี๋ยวดูให้ทีนะพอดีหนังสือมันขาดพอดีเดี๋ยวอาจจะดูตรงอื่นของคนอื่นให้ตรงนี้รอยใส่เดี๋ยวไม่รอกอละกออัลเลาะห์ตะอาลานะอัลเลาะห์ตะอาลาก็รับคำดุอาRabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bi โอ้พระเจ้าของเราวะลาตุฮัมมินนาท่านนั้นอย่าได้ให้แบกรับกับพวกเรามาลาตอกอตะลานาakan barang yang tidak
kuasa lana bagi kami bihi bimaสิ่งซึ่งที่ว่าให้แก่พวกเราแล้วเนี่ยพวกเราไม่มีความสามารถกับสิ่งนั้นกอละนะอัมอัลเลาะห์ตะอาลาก็ตอบรับให้เขาว่าได้กับพวกท่านทั้งหลายกลัวนะไม่สามารถจะแบกรับได้กับสิ่งที่ว่ามันหนักก็ได้พวกเราก็จะตอบรับวะฟะอันนาทำไปแล้วว่าอามีนได้อามีนรับได้กอละอัลเลาะห์ตะอาลาได้วะฟะอันนาอันนี้คือเป็นคำพูดของคนมุมินนะเป็นคำพูดของมุมินเป็นdoaของคนมุมินวะฟะอันนาdan maaflah anna daripada kamiเพราะว่าบทนี้จะพูดถึงเรื่องสิ่งที่ว่าคนมุมินนั้นจะกล่าวในขณะที่เขาถูกเรียกร้องก็คือนี่แหละคำพูดคนมุมินที่นำมากล่าวในขณะที่เขาถูกเรียกร้องไปยังการปฏิบัติตามหุกมของอัลเลาะห์ตะอาลาพวกเขาก็จะกล่าววะฟะอันนาmaafkanlah ya rabbana anna daripada kamiอัลเลาะห์ขอพระองค์จงได้โปรดมาอัพจากพวกเราได้เถิดวะฟิรลานาและจงอภัยโทษแก่พวกเราได้เถิดวะรฮัมนาและจงเมตตาพวกเราได้เถิดอันตะสำหรับท่านแล้วเนี่ยเมาลานาEngkau Tuhan kami ท่านคือพระเจ้าของพวกเราฟังซุรดาดังนั้นท่านจงให้การช่วยเหลือแก่พวกเราอาลันเกามินกาฟิรินให้ชนะต่อกลุ่มชนที่ปฏิเสธต่อท่านกอละกอลัลลอฮ์นะอัลเลาะห์บอกได้แค่อัลเลาะห์ตรัสครับRawahu Muslimun telah meriwayatkan akan hadis Muslimun oleh Imam Muslim. Nah, babที่18 babun fin nahyi 'anil bid'ah wa muhdatsatil umuri. Ya, ini satu bab pada menyatakan larangan. Nah, บทนี้จะอธิบายถึงเรื่องการห้ามข้างในบอกกอละนะอัมไอกัดฟะอันตูแท้จริงแล้วฉันนั้นได้ทำแล้วตู้ตัวนี้คืออัลเลาะห์ตะอาลาหมายความว่าแท้จริงแล้วฉันได้รับการขอดุอาของพวกท่านแล้วนั่นแต่ว่ากอละกับอัลเลาะห์ตะอาลาข้างในบอกไอกัดฟะอันตูแท้จริงแล้วฉันนั้นได้ทำแล้วก็คือว่าฉันนั้นได้รับดุอาของพวกท่านทั้งหลายแล้วโอ้คนที่มุมินโอ้ผู้ที่มีอีหม่านบาบุนฟินนาฮิอานินบิดะอิบทนี้จะอธิบายถึงเรื่องคำสั่งห้ามจากการที่เรานั้นจะไปปฏิบัติกับของบิดะห์บทนี้จะอธิบายถึงเรื่องที่ว่าชะรอห้ามการที่เรานั้นจะไปปฏิบัติกับของบิดะห์บิดะอิยัมอุบิดะอะตินบรรดาของที่บิดะห์ของที่ถูกประดิษฐ์ขึ้นมาใหม่ของที่ถูกประดิษฐ์ขึ้นมาใหม่wa muhdatsatil umur wa muhdatsatil umur dan daripada perkara yang membaharukan segala perkara yang membaharukan และบทนี้จะอธิบายถึงเรื่องการห้ามการที่เรานั้นจะไปปฏิบัติการที่เรานั้นจะไปกระทำกับบรรดาสิ่งที่ถูกประดิษฐ์ขึ้นมาใหม่muhdatsatil umurนี่min idafati sifat lil mausufพิงสิฟัตไปยังมอซูฟสิฟัตก็คือมุฮดาซาตมอซูฟก็คืออันอุมูรยานีวันอุมูรุลมุฮดาซาตอันอุมูริลมุฮดาซาตินั่นแหละอันอุมูริลมุฮดาซาติเขาเรียกว่ามินอิดาฟัตสิฟัตลิลมอซูฟperkara yang membaharukan บรรดาสิ่งที่ถูกประดิษฐ์ขึ้นมาใหม่สิ่งที่มันไม่มีในสมัยของท่านนบีและสิ่งที่มันไม่มีในอาซายที่มาของหลักการศาสนาไม่มีสิ่งที่มายืนยันสิ่งที่มาสนับสนุนมันไม่มีเป็นของที่เขาประดิษฐ์ขึ้นมาท่านบอกว่าวะมุฮดาซาติลอุมูรไออัลลตีไลซัตอะลากอวาอิดชรอีก็คือสิ่งซึ่งที่มันไม่มีตามหลักการกออิดะห์ของชะรอมันไม่มีวะลาฟีฮาและก็สิ่งซึ่งที่มันไม่มีในกออิดะห์ชรอีมายุอัยยิดูฮูสิ่งที่มันมาสนับสนุนอาการเดียวกันมุฮดาซากับสิ่งนั้นมันไม่มีหลักการชะรอที่มันจะมาสนับสนุนว่าทำได้สิ่งนั้นมันก็ไม่มีมันไม่มีอายัดด้วยหะดีษที่มายืนยันสนับสนุนว่าทำได้ถึงแม้ว่ามันจะเป็นสิ่งที่ไม่มีในสมัยท่านนบีแต่มันมีอายัดมันมีหะดีษที่มาสนับสนุนว่าทำได้มันก็ไม่มีเหมือนกันมันก็ไม่มีนั่นคือเรื่องของมุฮดาซาติลอุมูรของที่ถูกประดิษฐ์ขึ้นมาใหม่กอลอัลลอฮฺตะอาลา telah berfirman oleh Allah Taala ได้กล่าว
อันนี้อยู่ในซูเราะตุลยูนุสอายะที่32ดูนั้นมีบอกไหมไม่มีมีไหมไม่บอกโอ้บอกก็ไม่บอกให้ของบอกนี่มีครบบอกหมดถ้าบอกก็ได้จดออกมาจะได้เวลาไปหาความหมายมันจะง่ายแล้วมันต้องไปเปิดฟัตุรอมาอยู่ละบอกว่าคิดว่ามีเหมือนกันโอ้รุ่นบอนี่ซื้อไหนวันจำไม่ได้เล่มนี้โอ้เล่มนี้ซื้อจากมักกะเหมือนกันซื้อจากมักกะเหมือนกันตอนที่ซื้อนะตอนนั้นยังเรียนมาต่างยูเมียอยู่นะซื้อหนังสือชุดนี้มะไปมักกะปีนั้นมะไปมักกะไอเราก็มีแต่ฮิมมอตอนนั้นมีแต่ฮิมมอแต่ความรู้ยังไม่มีเรียนมาต่างยูเมียแต่ว่ากล้าแต่ซื้อหนังสือแบบนี้แล้วแซ่ตกใจเลยแซ่บอกกับมาชาอัลลอฮ์ลูกชายมะนี่อาเลมมากเลยเนี่ยโอ้โหซื้อหนังสือนี่ให้ไป10,000นะให้ไป10,000มาให้ไป10,000เห็นว่าแซ่ก็คิดค่าเราวางไว้ด้วยได้มา10 ชุดมีฟูตุฮัดรับบานีแล้วก็ฟูตุฮัดอิลาฮีซื้อครบแล้วชาระของตัฟซีรยาลาเลนและการชุดนี้แล้วก็อื่นๆอีก50 กว่าชุดแซ่ตกใจอ๋อลูกเคยลูกมะนี่อาเลมมากๆเลยนะไอเราก็ยิ้มเพราะตอนนั้นมาตัดอันนี้ยังไม่รู้ฟังเลยซื้อชุดเนี่ย ซื้อครูนะ ซื้อด้วยความที่ว่ายังไงเห็นเขาบอกว่าถูกคือคุยกับรุ่นพี่แล้วรุ่นพี่บอกว่าหนังสือต้องซื้อมักกะมันจะถูกถ้าฝากเขาได้นะแต่ถ้าเกิดว่าเขาคิดค่าระวังมันก็จะแพงแหละแต่ก็เห็นปีนั้นมากไปไงมากไปก็เลยคิดว่าอินชาอัลลอฮ์ให้มากไปอยู่แล้วเดี๋ยวก็เขาก็ตัดกิโลไปแล้วนะให้แทรกเข้ามาแล้วมันก็ฝากไป10,000มาว่าหมดเป็น10,000ได้มา10 กว่าชุดตอนนั้นไม่รู้เรื่องอะไรหนังสือเรียนมาตันอยู่เนี่ยแต่ซื้อแล้วก็โดนเขาโหมาเราโดนเขาโหนะเราก็มีความหวังว่าอินชาอัลลอฮ์จะอ่านให้ได้นะมีความหวังว่าจะอ่านให้ได้แต่อ่านได้ยังอ่านไม่ได้ตอนนั้นคือในใจสะกดคำว่าถ้ากูไม่อ่านเล่มมากูก็ตายกันไปข้างแล้วเอาอย่างนั้นนะถ้ากูไม่ได้หนังสือกวานซื้อออกก็ให้มันตายกันไปข้างนะกูจะเอาให้ได้นี่เรียนไปเอาหมอบัดเดียวกับความที่ว่าเป็นคนหัวช้าหัวทื่อเรียนไม่เข้าใจเรียนไม่รู้เรื่องแล้วก็ป่วยไข้เจ็บบ่อยอัลลอฮ์จะบอกว่าการทดสอบจากอัลลอฮ์ตะอาลาเมื่อเราล้มลุกคลุกคลานนะฝ่ายจะมาถึงจุดนี้อัลลอฮ์ไม่คิดเหมือนกันว่าจะมาได้ถึงขนาดนี้นะอัลลอฮ์ตะอาลาให้อ่านหนังสือออกอัลลอฮ์ทำดีแล้วงูปลานะแต่ว่าถ้าเทียบคนอื่นแล้วก็คือเทียบความไม่ติดแต่ว่าถือว่าอัลฮัมดุลิลละห์อัลลอฮ์ให้ได้ขนาดนี้อัลฮัมดุลิลละห์นะจะบอกว่ามีแต่หิมมะมีแต่ความสู้จริงๆสู้ยังไงก็ไม่ยอมยังไงก็ไม่ถอยนะช้ายังไงก็ไม่ถอยนะล้มยังไงก็ลุกขึ้นต่อละสุดท้ายแล้วได้อ่านตอนเรียนกับบวก็ไม่คิดว่าจะอ่านได้เหมือนกันนะไม่คิดว่าจะอ่านได้เรียนตั้งนะก็ประยุมดาโลมีเด็กมาเรียนมาขอก็สอน10 ปีที่แล้วเนี่ยสอนมา10 ปีที่แล้วเด็กมาเรียนมาขอครั้งนึงก็สอนไปรู้สึกว่าได้ไป150 หน้าอยู่สุดหนึ่งนี่นะไม่จบพอเด็กมาเรียนมันออกก่อนก็เลยไม่จบก็เลยได้แค่นั้นการมาเนี่ยพี่น้องเรามาขอต่อถ้าได้อ่านละในปีนี้จะได้อ่านดูก็ไม่คิดว่าจะอ่านได้มันที่บอกคือซื้อแต่สมัยยังเรียนมาตั้งอายุแม่อยู่นะหนังสือตั้งเอาไว้ก็คือบางคนก็บอกว่าซื้อหนังสือได้บุญนะอ่านไม่ออกก็คือได้บุญซื้อตั้งไม่เป็นไรนะซื้อไว้ขู่อะไรบอกว่าแต่มีหนังสือในชุดไหนที่เขาบอกว่าจำไม่แม่นที่ว่าใครก็ตามที่มีหนังสือชุดนั้นนะไฟจะไม่กินบ้านชุดไหนกันมีอยู่ชุดหนึ่งลองสืบหาบ่อยลืมแล้วไม่รู้ชุดไหนไม่รู้วัดเปาะไหมด้วยยาวเนี่ยบอกจำไม่แม่นเขาว่ามีอยู่ชุดหนึ่งถ้าเกิดว่ามีอยู่ในบ้านไฟจะไม่กินบ้านนั้นเป็นยาป้องกันเอาไว้ไม่รู้ชุดไหนจะจำไม่ได้ลองไปสืบใหม่ลองไปถามดูจะเพื่อนไม่รู้ยาไม่มั่นใจนั่นนะบอกไม่มั่นใจบอกว่าซาไม่ค่อยมั่นใจแต่ว่าเคยได้ยินแหละตะครูบอกว่าซื้อไปแต่ตะครูทุกคนจะบอกว่าถ้ามีเงินซื้อไปเลยไม่ต้องได้บุญนี่นะเราไม่ได้อ่านกับลูกหลานเรามีเดี๋ยวอินชาอัลลอฮ์นะคนเขาเอาหนังสือเราไปได้ผลประโยชน์เราก็ซื้อมาก็บอกว่าเก็บให้ดีนะหนังสือซื้อมาแล้วอย่าทิ้งนะเพราะว่าหนังสือป้าแก่บอกเป็นคนเรียนนะป้าแก่บอกเรียนที่บ้านดาน11 ปีเป็นคนเรียนหนังสือมาตันอยู่เมียจำยันตายท่องก่อนนอนที่6 ปีแล้วเป็นเอาผ้านอนมาตันอยู่เมียจำอยู่อีกพอกลับไปเขาจะเด็กบอกไปหาไหนมินอ่านกะลามุลซุนดิบอกว่าท่องให้เขาฟังนะเขาชอบฟังเขาเรียน11 ปีนะหนังสือแกก็จบเยอะแต่ก็หนังสือไม่เขียนนะถามแกทำไมเห็นหนังสือไม่เขียนเลยเรียนยังไงแกไปเรียนหรือเปล่าแกเห็นมุตระอีนอะไรหนังสือแววแกบอกว่านี่อยู่ในหัวนี่เขาไม่เขียนกันคนสมัยก่อนเขาท่องกันเท่านั้นแหละไม่ใช่นอนนี่แกนะทำไมโกรธนี่นอนรัวเพ้าแกขึ้นเลยเขาไม่เขียนเขาท่องจำกันหมดแล้วว่าโอ้อย่างนั้นนี่เอง
สุดท้ายแล้วหนังสือแก่มีเยอะแต่ว่าลูกแก่นั้นเอาไปเรียนที่บ้านนอกคุมานจนะเนี่ยมาเรียนที่นี่แล้วก็อย่างว่านะไม่อัลลอฮฺตะอาลาไม่เรียนสุดท้ายแล้วก็กลับบ้านหนังสือทิ้งหมดเลยโอ้โหคนเอาหมดเลยสุดท้ายแล้วก็ไม่เหลือเลยหนังสือแก่เหลืออยู่เล่มเดียวที่บอกได้ก็คือซัมมิลายอยู่เล่มหนึ่งเปื่อยแล้วโอ้ยังเก็บเอาไว้เปื่อยมากแล้วจะบอกว่ากรอบแล้วนั่นน่ะได้เป็นมรดกอยู่เล่มหนังสือของปะแกได้ที่เหลือก็คือหายหมดเพราะว่าลูกเอามาทิ้งลูกแก่มาทิ้งที่จะหายหมดกระดาษสีเอานั้นออกเรื่องเหลืองกระดาษยังอยู่นี่ในตู้แต่ว่าเล่มเก่าเก็บไว้ว่าเคยเอามาเรียนอยู่พักนึงแต่ว่าเรียนไม่ได้กระดาษมันพอแล้วมันจะกรอบมันจะแตกหมดก็เลยต้องเก็บไว้เอาไว้ดูดีกว่าก็เลยเก็บเอาไว้ไม่ใช้เรียนเมื่อก่อนเอามาใช้เรียนอยู่นี่นั่นหนังสือเป็นมรดกตอนนี้ก็คิดแล้วนะหนังสือมีเต็มตู้แล้วแต่ว่ายังไม่มีลูกใครจะได้แทนหลังนั่งคิดอยู่ไม่รู้ได้ลูกบ่าวมาไม่รู้ใครได้แทนหลังรู้ได้ใครก็ไม่รู้เดี๋ยวนะอัลลอฮฺตะอาลาส่งคนให้ได้อ่านหนังสือของเราต่อแล้วkemudian kata qala Allah Ta'ala fama za ba'da al-haqqi illa ad-dalal wallahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nastawdi'uka ma 'allamtana farudhu ilayna 'inda hayatina ilayhi wa la tastansina ya rabbal alamin. Walhamdulillah.